เป็นที่เขาอาจจะปลูกของไว้ที่นี่แหละครับอันนี้เขาต้องขายด้วยกันเลยใช่กำลังดีเลยเดี๋ยวมาพูดเรื่องตรงไหนตรงไหนเป็นเรื่องตะกอนเราไว้ครับมีวัดพันเลยก็เจอเลยทำไมตอนนี้ขึ้นกี่นิดครับมาตุลามาทำอะไรมาติดไปทำห้วยเสน่ห์อำเภอเมืองสุรินทร์ตอนนี้นะคะ น้ำไหลทะลักแรงมากดูนะคะ ไหลแรงมากเลยตอนนี้เพราะว่าเมื่อช่วงเย็นมีฝนตกหนักมาทำให้น้ำฝนหนุนขึ้นนะคะ แล้วก็สนุกสนานกับคนที่หวานแหนะคะ ตอนนี้สนุกสนานกันเลยนะคะเอาเสือเข้ามาโอ้ยน่ากลัวมากแต่ยังคงมีคนมาดูเยอะแยะอยู่นะคะตอนนี้ปีนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะคะน้ำแรงมากระวังเด้อ ระวังนะลูกน้ำมันไหลแรงอันนี้ได้ปลาอะไรคะปลาอะไรปลาขาวเนาะอันนี้มากี่โมงแล้วพี่เพิ่งมาครับเพิ่งมาโอ้มาแน่อ๋อ
ยากนะโอ้เหยียบของเขา ได้ไหม ได้ไหม ครับ ได้ไหม ไม่ได้หรอกน้ำแผลแรง เนาะน้ำมันไหลแรงเนาะ น้ำแผลแรง อ๋อ แผลผมมันไม่อยู่ บอก มันโดนพัด มันเบาหรือเปล่า ตีนแหเบาเนาะ ใช่ อ๋อ มันก็เลยไม่ได้ ดูอ่ะ เบา มันเบา จ้ะ แล้วนะ ถ้าหนักอ่ะ น้อยกว่า อ๋อ อืมโมเดอร์บางปูนโมลิงตื่นสรูลนะ มือให้หนูเดี๋ยวเราไปดูผู้ใหญ่บ้านหวานแหกันนะคะ มาแล้วนะคะ ดูท่าก่อนนะคะ ดูท่าก่อน ไหนได้ไหม ได้เยอะได้2 ตัว เอาถุงใส่กุญแจรถอยู่ดิ เอากุญแจรถออกมาแล้ว เอาถุงใส่เองมือไม่ว่าง มือไม่ว่าง ตอนนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ ตอนนี้ ไหนปลาอะไร ซิวปลาขา ปลาว ซิวขาว ทำไมคนอื่นได้ตัวใหญ่ทำไมผู้ใหญ่ได้ตัวน้อยแท้ นี่ติดหัวอะไรมันกล้าไปติดคอ โอ้กลางติดคออีกอืมเอานะคะ ได้ปลาซิวน้อย นี่ไงได้ตั้งเยอะ ใช่ เดี๋ยวเอากุญแจรถใส่กระเป๋ากางเกงก่อนว้ายไม่เยอะนะคะไหนน่าก็ถือให้ มาหวานแหกันนะคะที่อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะคะ วันนี้น้ำไหลเยอะมาก ประวัติศาสตร์เลยนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยมีน้ำฝนมาหนุนอีกนะคะ จึงทำให้น้ำนั้นไหลนะคะ
ล้นสปริงเวย์นะคะ ก็เป็นโอกาสของอ่าพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์นะคะ ได้มาหว่านแหกันนะคะ สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมาจนถึงช่วงนี้นะคะ ก็ยังมีคนค่อนข้างเยอะนะคะ ยังไม่ลดเลยนะคะพากันมาชมปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะฝนมาเยอะน้ำมาเยอะก็ล้นเป็นปกตินะคะ ก็คือปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินั่นเองนะคะหวานแล้วนะคะหวานแล้วนะคะหวานแล้วโอ้โหดูท่าก่อนนะคะดูท่าก่อนนะคะดูท่าก่อนขาดเหรอคะมันขาดเหรอนั่นไงได้ปลาอยู่ได้ปลาแล้วนู่นไง ได้คืออยู่ โอเคโอเค โอ้ บอลตลอดนะรอตัวเองดักเลยดักก็เหรอเอาอยู่เลย มาหลบมาทางนี้ก็ได้มาหลบก่อนคืออยู่อืมอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ดูบรรยากาศก่อนนี่นะคะ คนหวานแหเต็มเลยบางคนมาแต่เช้านะคะบางคนมาแต่เช้าได้ปลาเรื่อยๆนะคะ สาธุได้ปลาหลดพี่เธอ ได้ปลาหลดพี่เธอครับน้ำมาแรงโดดมาแล้ว น้ำเริ่มมาแรงนะคะ ยืนโหถ้าเด็กน้อยมีโอกาสล้มได้นะคะ น้ำพัดแรง